Hi guys, it's Madam T channel. My name is Kanika. This video is everything you need to know about Anthurium episode 2. For international fans, there will be English subtitle on the video. I wish you enjoy. Thank you for watching. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับเข้ามาสู่โหมดพิตติ้งตามปกติแล้วค่ะวันนี้เป็น EP ที่ 2 สำหรับ Everything you need to know about Anthurium นะคะทุกสิ่งที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับ Anthurium ค่ะแต่สิ่งที่ต้องรู้วันนี้เป็นสิ่งที่หนักหนาสาหัสกับพิตติ้งมากเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องยากในการที่จะแยกชนิดของพืชหรือ species ของ Anthurium ค่ะต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเราเองเป็นเรื่องที่อ่อนที่สุดนะคะเกี่ยวกับชื่อของพืชหรือว่าการแยกสปีชีส์ของพืชค่ะแต่ว่าเราก็ต้องขวนขวายที่จะต้องเรียนรู้ค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะอันนี้เลยต้องบอกว่าในข้อมูลเชิงวิชาการค่ะพี่ติ้งก็พยายามค้นคว้าข้อมูลมาให้เราแล้วก็ทำความเข้าใจก่อนที่จะเอามาอธิบายนะคะหากว่ามีความผิดพลาดตรงไหนเกี่ยวกับข้อมูลในเชิงวิชาการใน EP ที่ 2 นี้นะคะเป็นเรื่องที่จะต้องขอโทษไปก่อนขอโทษไปก่อนล่วงหน้าเลยนะคะเพราะว่าไม่ถนัดจริงๆแต่ก็ต้องพยายามเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับพวกเราเนี่ยแหละค่ะอันดับแรกเลยค่ะอันทูเรียมเนี่ยนะคะนักวิทยาศาสตร์นะคะจำแนกแยกชนิดของอันทูเรียมไว้แต่วิธีการจำแนกพืชเนี่ยค่ะเขาก็จำแนกตามหลักอนุกรมวิธานค่ะหันกลับมาถามต่อว่าอนุกรมวิธานคืออะไรจ๊ะอนุกรมวิธานที่ก็ไปเสิร์ชหาใน Google ค่ะอนุกรมวิธานก็แปลว่าการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตค่ะจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นพืชก็มีการจัดหมวดหมู่เช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสัตว์เลื้อยคลานสัตว์บกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใดๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นการจัดหมวดหมู่จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตไว้ซึ่งเราเรียกว่าเซกชันค่ะแอนทูเรียมก็มีเซกชันเหมือนกันนะคะในการจัดหมวดหมู่ของเขาที่พี่ติ้งค้นเจอนะคะบางตำราก็บอกว่ามี18เซกชันบางตำราก็มี19เซกชันแล้วก็ไปถามคนที่เป็นนักศึกษาศาสตร์ว่าทำไมบางคนเขียน18บางคนบอกว่ามี19เขาก็บอกว่ามันแล้วแต่ว่านักศึกษาศาสตร์แต่ละคนบางครั้งก็จะมีการย่อหรือขยายเซกชันเหล่านี้ขึ้นนะคะซึ่งเขาคิดว่ามันเหมาะสมกับเขานะคะอันนี้อย่าไปยุ่งเลยมันปวดหัวมากด้วยไม่ใช่ธรรมดาเพราะงั้นเราเอาเรื่องที่เราควรจะต้องรู้ดีกว่าค่ะทีนี้เซกชันของแอนทูเรียมนะคะถ้าสมมติว่าใน18-19เซกชันที่เราพูดถึงเนี่ยค่ะเขาแบ่งออกมาแล้วเนี่ยเราพอจะรู้ได้บ้างไหมว่าไอ้กลุ่มพวกนี้มันมีอะไรบ้างยกตัวอย่างมาให้ดูดีกว่านะเราจะได้ทำความเข้าใจกันได้ง่ายแล้วเราก็จะได้เห็นภาพด้วยค่ะหนึ่งตัวอย่างที่เราจะมาให้ฟังก็คือกลุ่มของแพชินิเรียมค่ะกลุ่มนี้ค่ะมีลักษณะของต้นที่เขานักวิชาการเขาเขียนบรรยายไว้ก็คือลักษณะตัวใบหนาหรือว่ากลุ่มแพชินิเรียมเนี่ยเราจะรู้จักกันในกลุ่มเบิร์ดเน็ตยังไม่รู้จักอีกถ้ายังไม่รู้จักอีกต้องพูดว่าโชค9ชั้นค่ะรู้จักไหมเริ่มพร้อมๆกันโชค9ชั้นนะคะหรือว่าอันทูเรียมซูเปอร์บัมหรือว่าเจมินีไอแอนทูเรียมเจมินีไอนะคะหรือถ้าเป็นคนไทยก็เรียกเศรษฐีเงินหนาชื่อแบบรวยๆฟังดูรวยๆแบบนี้นะคะก็จะเป็นชื่อมงคลของคนไทยค่ะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นแอนทูเรียมที่อยู่ในลักษณะที่มีรูปทรงของเบิร์ดเน็ตนะคะเป็นทรงรังนกนะมีลักษณะใบที่หนามีก้านที่แข็งแรงแล้วก็มีลักษณะรากที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็แน่นอันนี้เป็นสิ่งที่เขาเขียนบรรยายไว้นะคะของนักพฤกษศาสตร์ค่ะกลุ่มที่2ค่ะอันนี้แค่ตัวอย่างนะพวกเราอย่าลืมนะคะเดี๋ยวทำไมพี่ติ้งมาไม่ครบนะคะกลุ่มที่2ก็คือสคริโซพาเซียมค่ะสคริโซพาเซียมเนี่ยมีลักษณะเหมือนฝ่ามือค่ะหรือเรายกตัวอย่างง่ายๆเช่นอันทูเรียมไบฟินนะคะหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ของอันทูเรียมนี้ก็คืออันทูเรียมโพโดไฟลัมกลุ่มที่3ที่จะเอามายกตัวอย่างให้ฟังเป็นกลุ่มสุดท้ายก็คือสคริโซรอมเซียมค่ะเป็นพืชกลุ่มที่มีลักษณะใบเป็นกำมะหยี่ค่ะอย่างเช่นเจ้าอันทูเรียมรีเกลอันทูเรียมคริสตัลเลนัมรวมทั้งอันทูเรียมวาโรเคนัมหรือควีนอันทูเรียมค่ะตัวที่หายากๆเลยก็จะเป็นเดซเซลารีนะคะพวกนี้ก็อยู่ในกลุ่มคาร์ดิโอรอนเซียมเช่นกันค่ะ
นักพฤกษศาสตร์เนี่ยค่ะนอกจากเขาจะแบ่งเซกชันของพืชตามลักษณะใหญ่ๆเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะคะแล้วเนี่ยเขาก็ยังแบ่งเซกชันของส่วนประกอบของพืชลงไปอีกโครงสร้างของพืชเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างเท่าที่เรามองเห็นด้วยสายตาเนี่ยนะคะเขาก็จะประกอบไปด้วยใบก้านแล้วก็ลำต้นแล้วก็ดอกแล้วก็รากนะคะรวมขึ้นมาเป็นต้นไม้1ต้นทีนี้นักพฤกษศาสตร์เนี่ยอย่างเราเนี่ยเราแยกได้5อย่างแต่นักพฤกษศาสตร์เนี่ยค่ะใบเนี่ยค่ะเขาก็จะมีเซกชันย่อยของใบก้านเขาก็จะมีเซกชันย่อยของก้านดอกเขาก็จะมีเซกชันย่อยของดอกลำต้นแล้วก็รากก็จะมีเซกชันย่อยของเขาด้วยเช่นกันค่ะในเซกชันย่อยที่เราพูดถึงเนี่ยค่ะสำหรับนักพฤกษศาสตร์เนี่ยเขาก็จะแยกอย่างเช่นนะคะตัวใบค่ะเซกชันของใบเขาก็จะมีการบรรยายว่าเส้นใยของใบมีลักษณะเป็นแบบไหนลายของใบมีลักษณะอย่างไรขอบของใบรูปทรงของใบมีเชฟยาวเชฟกว้างเชฟป้อมขอบพริ้วขอบเรียบขอบนูนแบบนี้ค่ะก็จะเป็นการแบ่งเซกชันย่อยของใบค่ะมีเยอะมากคือพี่ติ้งอ่านไปประมาณครึ่งคืนค่ะก็ได้เซกชันของดอกมาครึ่งหนึ่งนะคะเซกชันของใบมาอีกครึ่งหนึ่งค่ะค่ะแล้วก็เซกชันของดอกเนี่ยค่ะเขาก็จะมาดูว่าเราก็มองฉันก็เห็นแค่ว่าแอนชูเรียมนะคะดอกแอนชูเรียมก็มีแค่ปลีดอกเปิดแล้วก็เป็นจานรองดอกแต่ว่านักพฤกษศาสตร์เขาก็จะสังเกตไปอีกค่ะว่ารังไข่ของเจ้าดอกแอนชูเรียมชนิดนี้มีลักษณะการเรียงตัวของรังไข่แบบไหนมีลักษณะของอับเกสรตัวผู้มีลักษณะเป็นตะขอไม้เป็นรูปธนูไม้เป็นฝุ่นเป็นผงอย่างนี้ค่ะเขาจะมีรายละเอียดของย่อยๆเพื่อที่จะประกอบการพิจารณาสายพันธุ์พืชด้วยนะคะไม่ใช่แบบพอมองเห็นปุ๊บฉันก็สามารถบอกได้จริงๆแล้วเขาละเอียดมากกว่าที่เราคิดค่ะกว่าจะได้ต้นไม้กว่าจะบอกชื่อสปีชีส์ออกมาได้แต่ละชนิดค่ะมันมีความละเอียดมากๆแล้วก็จะต้องอาศัยความรู้ของนักพฤกษศาสตร์มากๆนะคะในขณะเดียวกันพวกเราไหวไหมล่ะคะถ้าหากว่าเราจะต้องมาแยกเซกชันย่อยของแต่ละองค์ประกอบของพืชอีกเราก็ไม่สามารถทำได้นะคะแม้กระทั่งคนที่เรียนด้านนี้มาโดยตรงนะคะเท่าที่ติ้งได้พูดคุยกันเขาก็บอกว่าจะต้องมีความเชี่ยวชาญของแต่ละกลุ่มพืชอีกไม่ใช่ว่าจบพฤกษศาสตร์มาแล้วจะสามารถแยกพืชได้ทุกชนิดก็เปล่าค่ะเพราะงั้นอันเนี้ยเราก็ต้องไปหาข้อมูลอ้างอิงค่ะแหล่งข้อมูลอ้างอิงที่น่าเชื่อถือได้และพี่ติ้งสามารถใช้ค้นคว้าได้อยู่เสมอๆนะคะก็จะมาจาก Royal Society ค่ะส่วนข้อมูลอื่นๆที่มีนักสะสมหรือว่านักวิชาการเขียนบรรยายไว้ค่ะอาจจะมีความแตกต่างกันไปตามวินิจฉัยหรือว่าตามความคิดหรือว่าตามข้อมูลของแต่ละบุคคลที่ได้มาเนี่ยนะคะอันนั้นสามารถเอามาอ่านแล้วก็เอาไว้เป็นส่วนประกอบในการที่จะเอามาพิจารณาได้นะคะแต่ว่าหลักใหญ่ที่พี่ติ้งใช้อ้างอิงพี่ก็จะอ้างอิงจาก Royal Society ตามลิงก์นี้ค่ะก็ผ่านไปนะคะสำหรับเรื่องน่าปวดหัวของนักวิชาการทีนี้อย่างพวกเราเนี่ยค่ะเป็นมือใหม่ที่เราจะหัดเลี้ยงต้นไม้เราจะเพิ่งจะเข้ามาสนใจแอนชูเรียมค่ะคำว่ามือใหม่เนี่ยนะคะ1 ปี 2 ปีเนี่ยเรียกว่าเบบีกำลังหัดเดินค่ะมือใหม่จะแยกยังไงเราไม่ใช่นักวิชาการด้วยนะคะเราไม่ใช่นักศึกษาศาสตร์ด้วยเราจะแยกได้อย่างไรพี่ติ้งเอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังคือพี่ติ้งเริ่มต้นจากการที่ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับต้นไม้ช่วงที่เราเริ่มต้นต้นไม้ที่ในกลุ่มรอยที่มาตอนนั้นก็คือจะเป็นอะโกนิมาค่ะพี่ติ้งก็ไม่มีอะโกนิมาเลยสักต้นหนึ่งแล้วเราจะไปรู้ได้ยังไงคะว่าอะโกนิมาเนี่ยจะแยกได้อย่างไรไปเปิดหนังสือดูมองยังไงก็เหมือนกันรู้จักกับน้าคนหนึ่งนะคะพี่ติ้งเรียกเขาว่าน้าแดงนั่นก็อยู่ไกลจากบ้านพี่ติ้งสักประมาณ2 กิโลพี่ก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปหาเขาทุกวันค่ะเพื่อที่จะอยากรู้เกี่ยวกับต้นไม้เนาะบ้านน้าแดงก็คือปลูกอะโกนิมาสักประมาณพื้นที่ไม่มากค่ะสักประมาณ50 ตารางวาประมาณนั้นนะคะน้าแดงก็ปลูกไว้ข้างๆบ้านพอไปเห็นปุ๊บอะโกนิมา100 ต้นที่มันมีความแตกต่างกันแต่ว่าเรามองแล้วมันเหมือนกันหมดทำไมเราถึงแยกไม่ได้น้าแดงก็มาบอกว่าต้นนี้ชื่อนี้ต้นนี้ชื่อนั้น
เราก็มองแบบว่าเดินย้อนกลับไปพอบอกปุ๊บเดินกลับไปหันหลังกลับมาเราก็ลืมแล้วเพราะว่าเราไม่สามารถจำเขาได้ว่าหน้าตาเขาอ่ะมันแตกต่างกันยังไงเราจะสามารถแยกเขาได้จากอะไรได้บ้างค่ะอาทิตย์แรกผ่านไปพี่ติ้งไม่ได้อะไรเลยมองอะไรก็เหมือนกันหมดพออาทิตย์ที่2ค่ะพี่ติ้งก็เริ่มที่จะมองได้แล้วค่ะว่าเฮ้ยมันมีรูปทรงใบที่ต่างกันนะมันมีทรงใบที่มันเป็นรูปไข่แต่ก็มีฟอร์มผอมกว่ายาวกว่าปลายเรียวกว่าหรือสะโพกใบใหญ่กว่าใบกลมกว่าแบบนี้นะคะพออาทิตย์ที่3ติ้งก็เริ่มแยกก้านได้ค่ะก้านของใบเขาอะมีลักษณะที่มีก้านขาวก้านยาวก้านสั้นก้านเขียวก้านแดงพออาทิตย์ที่4ค่ะติ้งก็เริ่มที่จะสังเกตสีใบที่มันมีความแตกต่างคือปื้นที่มันมีอมเหลืองอมขาวมีผสมชมพูมีผสมเขียวมีจุดลักษณะของจุดหรือแพทเทิร์นของสีใบที่มันต่างกันค่ะเราก็เลยเอาทุกสิ่งที่เราได้มาอาทิตย์ที่2 3 4เนี่ยค่ะมาประกอบกันก็แปลว่า1 เดือนก็เริ่มที่จะสามารถมองต้นไม้ได้แล้วก็สามารถแยกชื่อต้นไม้ได้แต่ก็แยกยังได้ไม่มากนะคะสัก3-4อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะเป็นที่คนที่อาจจะหัวช้าหน่อยหรือเปล่าไม่รู้นะที่พี่ติ้งเล่าให้ฟังเนี่ยมันสามารถบอกอะไรเราได้บ้างมันก็สามารถบอกเราได้ว่าความชำนาญค่ะแล้วก็การคลุกคลีอยู่กับต้นไม้บ่อยๆทำให้เราชินตาแล้วสามารถจำแนกได้การแยกเนี่ยนะคะเราก็แยกตามลักษณะของพืชเหมือนกับนักพฤกษศาสตร์เลยค่ะแต่เราไม่ได้แยกละเอียดถึงขนาดว่ามันเป็นเซกชันย่อยขนาดนั้นนะคะแต่เราก็สามารถมองรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในใบของพืชได้แล้วก็จำแนกความแตกต่างความเหมือนความคล้ายได้จนถึงการที่นำทุกสิ่งทุกอย่างในต้นไม้นะคะมาประกอบกันแล้วบอกชื่อพืชได้นะคะอย่างเช่นการแยกส่วนประกอบของพืช5อย่างก็คือใบนะคะใบมีรูปทรงที่มีลักษณะอ้วนป้อมผอมยาวใบแข็งใบบางสีของใบลายของใบขอบใบจมูกใบหูใบมีความแตกต่างกันแบบไหนสิ่งนี้เราต้องบอกได้นะคะเราสามารถมองเห็นได้แล้วสามารถอธิบายออกมาได้ค่ะ2ก็คือก้านของต้นไม้ค่ะก้านของแอนชูเรียมเนี่ยนะคะมีลักษณะก้านที่มีก้านกลมก้านเหลี่ยมก้านสามเหลี่ยมก้านครึ่งวงกลมก้าน4เหลี่ยม5เหลี่ยมเป็นแฉกเป็นกลีบมะเฟืองเลยก็ยังมีนะคะเป็นรูปดาวเนาะเพราะงั้นเราก็ต้องรู้จักลักษณะโดยรวมของก้านแอนชูเรียมค่ะต้นของแอนทูเรียมลำต้นของแอนทูเรียมบางคนก็จะบอกว่าลำต้นของแอนทูเรียมก็เป็นทรงข้อชิดอะไรเงี้ยค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะแอนทูเรียมมีลักษณะข้อที่มีลักษณะที่เป็นลำต้นข้อชิดก็มีลักษณะกึ่งเลื้อยก็มีลักษณะเลื้อยเลยก็มีรวมถึงลักษณะที่มีลักษณะที่มีเส้นใยขนมาปกคลุมตัวลำต้นของเขาด้วยค่ะรากของเขารากของแอนทูเรียมเนี่ยค่ะหลายคนอาจจะบอกว่ามันอยู่ในกระถางมันไม่สามารถมองได้จริงๆแอนทูเรียมนี่เป็นลักษณะที่มีกึ่งล่าอากาศแล้วก็ลอยอยู่นี่ถ้าหากว่าเราเลี้ยงแอนทูเรียมแล้วเราก็ถอดกระถางออกมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรนะคะเราสามารถเห็นรากเขาได้จริงก็เห็นรากของแอนทูเรียมก็เลยสามารถมองได้ว่าแอนทูเรียมชนิดนี้มีลักษณะรากที่เป็นรากฝอยๆเล็กๆแอนทูเรียมอีกชนิดหนึ่งมีลักษณะรากที่มีลักษณะเป็นรากกึ่งล่าอากาศรากกล้วยไม้หรือเป็นพวกกลุ่มโพโดไซลัมเนี่ยค่ะจะมีลักษณะรากใหญ่เหมือนกับรากกระชายหรือว่าคาริเนเวียมนะคะพวกนี้จะไม่ค่อยชอบน้ำมากก็จะทำให้แต่ตัวเขาเองรากเขาคือจะใหญ่ๆอวบๆแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเราเลี้ยงน้ำมากรากก็จะเน่าว่าเนี่ยเวลาเราลื้อกระถางออกมาดูนะคะเราก็จะเห็นรากของเขาเราก็สามารถบอกรายละเอียดของส่วนประกอบของพืชได้อีกอย่างหนึ่งก็คือดอกของอัญชูเรียมเนี่ยบางคนบอกว่าดอกอัญชูเรียมก็เป็นดอกน้ำวนนี่แหละก็มีปลีแล้วก็มีจานรองดอกแต่เราดูดีๆค่ะดอกของอัญชูเรียมก็จะมีสีของตัวดอกตัวเกสรเนี่ยนะคะที่แตกต่างกันไปมันก็จะแม้กระทั่งฝุ่นของเกสรตัวผู้ตัวเมียก็ยังมีความแตกต่างถ้าเป็นนักพฤกษศาสตร์เนี่ยเขาจะเอากล้องส่องดูแล้วก็จะเห็นเลยค่ะว่าเกสรมีลักษณะเป็นตะขอไหมเป็นแหลมเป็นฝุ่นแบบนี้นะแต่เราก็สามารถมองเห็นง่ายๆบางชนิดเราสามารถมองเห็นได้ง่ายได้ด้วยตานะคะจานรองดอกก็สามารถแยกได้รวมถึงก้านของ
ก้านของดอกนะคะสีของก้านดอกก็สามารถแยกได้เช่นกันว่าเจ้าต้นนี้มีลักษณะก้านที่มีสีออกเหลืองเขียวอมเหลืองเขียวอมน้ำตาลหรือว่าก้านดอกที่เป็นสีม่วงนะคะตัวนี้เราก็เอาหลายๆอย่างเนี่ยค่ะมาสังเกตแยกชิ้นส่วนสังเกตค่ะเสร็จแล้วเราก็จับมารวมกันค่ะเมื่อเราดูเห็นความแตกต่างของส่วนต่อมพืชแล้วเนี่ยนะคะแต่เราจะสามารถบอกได้หรือไม่ได้เนี่ยเราจะต้องรู้ด้วยค่ะหัวใจสำคัญเลยคือเราจะต้องรู้ว่าพืชที่เราต้องการรู้หรือว่าเราต้องการชื่อเนี่ยค่ะเช่นเดซเซอรี่จะดูได้ยังไงว่าต้นนี้เป็นเดซเซอรี่หรือไม่ถ้าเราไม่รู้จักเดซเซอรี่จริงๆว่าเขาเป็นแบบไหนนี่เราก็เลยต้องอาศัยสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์หรือนักพฤกษศาสตร์เนี่ยค่ะเขาเขียนบรรยายไว้นะคะมาเทียบเคียงกับต้นไม้ที่เรามีอยู่แล้วเราก็มาสังเกตนะคะเช่นเดซเซอรี่จะต้องมีลักษณะของหน้าใบเป็นกำมะหยี่ค่ะมีเส้นใบกระดูกใบนะคะออกมาจากตัวสะดือจมูกของใบค่ะแล้วก็ตัวก้านของเดซเซอรี่มีก้านเป็นเหลี่ยมเป็นครีบด้วยนะคะแต่ในลักษณะของก้านที่เป็นครีบนะก็มีอยู่หลายแบบเหมือนกันเพราะงั้นถ้าหากว่า1เราไม่มีต้นจริงก็เป็นเรื่องยากในการที่จะเอามาดูประกอบค่ะต้องหาจุดเด่นของต้นของเขาให้ได้ค่ะอย่างกับเช่นแมกนิฟิคัมเจ้าตัวนี้นะคะจุดเด่นของเขาอยู่ที่ก้านค่ะถ้าเราไม่ทราบว่าจุดเด่นของเขาอยู่ที่ก้านเราก็จะไปจับจุดได้ยากนะคะวิธีการดูมันก็จะยากกว่าคนที่สามารถรู้ถึงจุดเด่นได้หรือเจ้า Forgetti Eye ค่ะจุดเด่นของเขาก็คือหน้าเขาเนี่ยค่ะก็จะหูใบของเขาเนี่ยค่ะก็จะไม่มีหูเลยมันก็เกลี้ยงๆกลมๆไปแบบนี้นะคะเราก็สามารถบอกได้ว่าเป็น Forgetti Eye รวมถึงการบอกลูกผสมที่มีลักษณะโครงสร้างที่ของพ่อของแม่ไปผสมกันด้วยนะคะก็ยังสามารถบอกที่มาที่ไปของพ่อแม่ได้ด้วยถ้าหากว่าเราสามารถบอกลักษณะของสปีชีส์ที่ถูกต้องได้นะคะค่ะสำหรับมือใหม่นะคะสิ่งที่ติ้งจะแนะนำแล้วหัวใจสำคัญที่จะแยกต้นไม้ได้ก็คือเราจะต้องบอกถึงเอกลักษณ์และความโดดเด่นของต้นไม้แต่ละชนิดได้นะคะเราก็จะสามารถจำแนกชนิดของต้นไม้ได้ค่ะเสร็จแล้วนี้เราจะดูได้ยังไงว่าต้นไม้ชนิดนี้เขาจะมีเอกลักษณ์แบบไหนเราก็ต้องกลับไปอาศัยนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์แล้วก็นักพฤกษศาสตร์นะคะสังเกตตามสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์นักพฤกษศาสตร์เขาบรรยายไว้ว่ามันมีโครงสร้างมีจุดเด่นอะไรถ้าหากว่าเรารู้ลักษณะของเขาแล้วเราก็มาประกอบกับประสบการณ์สามารถแยกสปีชีส์ของพืชได้แน่นอนค่ะทีนี้หลายๆคนสงสัยว่าฉันแค่เลี้ยงต้นไม้ทำไมฉันต้องรู้ถึงเซกชันของพืชหรือสปีชีส์ของพืชว่ามันไปอยู่ในเซกชันไหนใดๆก็แล้วแต่ค่ะถ้าหากว่าเรารู้ว่าค่ะเราก็มาได้เปรียบเนาะแล้วก็ถ้าหากว่าเรารู้อย่างถูกต้องเนี่ยค่ะมันยิ่งเป็นการดีในการที่เราจะเอาไปใช้ในการเลี้ยงต้นไม้นะคะแม้ว่าเราจะเลี้ยงต้นไม้ไว้ดูเล่นสวยๆเฉยๆไม่ได้ทำธุรกิจค่ะการแยกเซกชันของต้นไม้นะคะมันบ่งบอกถึงถิ่นกำเนิดของต้นไม้ด้วยเมื่อเราสามารถรู้ว่าถิ่นกำเนิดของต้นไม้ที่มามันมีที่มาแตกต่างกันสภาพแวดล้อมมันก็จะต่างกันโครงสร้างของลำต้นก็จะแตกต่างกันอย่างที่เมื่อกี้นี้ติ๊กเล่าให้ฟังถึงรากของเจ้าคาริเนเวียมหรือเจ้าโพโดไฟลัมพวกนี้นะคะมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในการเลี้ยงแล้วก็ดูแลต้นไม้นี่คนหนึ่งที่สำคัญเลยแล้วจะต้องรู้เลยก็คือคนที่คิดว่าตัวเองอยากเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ5 คนที่ต้องการพัฒนาสายพันธุ์พืชเนี่ยนะคะแล้วก็มีความรู้ความสามารถในเรื่องการแยกเซกชันของพืชถ้าหากว่าเราเอาเซกชันที่มันต่างกันมากจนอาจจะมีเปอร์เซ็นต์หรือว่าสัดส่วนในการที่จะผสมติดดอกได้ยากค่ะถ้าเราไม่ทราบเนาะเราก็ได้แต่จินตนาการว่าฉันอยากได้แปลกสุดขั้วเลยแบบว่าสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เอา2เซกชันที่มันห่างไกลกันมากนะคะเอาเข้ามาผสมกันเนี่ยโอกาสที่มันจะติดฝักถือฝักเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ยากหรือเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเพราะงั้นถ้าหากว่าเรารู้ข้อมูลในเรื่องเหล่านี้ค่ะก็จะทำให้เราได้เปรียบในการที่จะเป็นนักพัฒนาสายพันธุ์ที่ดีด้วยค่ะเป็นไงคะยากไหมคะสำหรับการแยกเซกชันของพืชสำหรับมือใหม่นะคะ
เดี๋ยวนี้พี่ติ้งเชื่อว่าก็มีข้อมูลในโซเชียลค่อนข้างมากค่ะแต่ว่าข้อมูลพวกนี้นะคะเอาไว้ประดับความรู้แล้วเอามาร่วมกันกับการสังเกตของพวกเราค่ะสังเกตจากประสบการณ์แล้วก็นำข้อมูลทางวิชาการนะคะมาประกอบกันค่ะพี่เชื่อว่าพวกเราจะประสบความสำเร็จในการแยกสายพันธุ์พืชในกลุ่มแอนโทเรียมได้นะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอเมื่อมีข้อมูลใหม่ปรากฏขึ้นนะคะเพราะงั้นถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงชื่อพืชหรือการผิดพลาดในเรื่องชื่อพืชคิดว่าก็ไม่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายถึงทำให้เราทะเลาะกันนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวพี่ติ้งก็ขอให้คลิปนี้ผ่านนะแล้วก็คลิปหน้าเดี๋ยวพี่ติ้งจะทำต่อค่ะในเรื่องของการที่เราจะพาไปดูพืชในกลุ่มพืชที่เป็นสปีชีส์แล้วก็เป็นกลุ่มพืชที่เป็นไฮบริดค่ะรวมทั้งการซื้อพืชที่เราอยากจะซื้อยังไงให้ได้ตรงกับความต้องการของเราจริงๆค่ะรวมถึงราคาของแอนโทเรียมที่มันเหมาะสมกับสายพันธุ์เราจะสามารถเลือกดูได้นะคะจากคลิปใน EP ที่3ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามฝากเป็นกำลังใจให้พี่ติ้งด้วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe พี่ติ้งด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะทุกคน See you next time ค่ะสวัสดีค่ะ